นี่แหละการต่อสู้ระหว่างวัวชมพูกับทัฟฟี่น้ำตาลทัฟฟี่กัดซ้ายทัฟฟี่กัดท้องทัฟฟี่กัดปัดวัวสู้แล้ววัวสู้แล้วครับวัวสู้แล้วกัดแล้วกัดคอแล้ววัวสู้ครับโดนลากครับวัวโดนลากครับวัวหนีพี่กัดหาง